สวัสดีค่ะยายจ๋าโครเชต์นะคะคลิปนี้มาสอนถักกระเป๋าจากไหมพรมค่ะเป็นกระเป๋ารูปตัวหอยนะคะเนื่องจากมีเพื่อนขอมาค่ะยายจ๋าก็เลยจัดให้หวังว่าจะถูกใจนะคะวิธีถักก็ไม่ยากค่ะใบนี้นะคะใช้แพทเทิร์นง่ายๆค่ะถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมได้เลยค่ะอุปกรณ์สำหรับงานใบนี้นะคะยายจ๋า เลือกใช้ไหมพรมวีนัทรุ่นวินนิดนะคะเป็นไหมพรมเส้นใหญ่ขนาด3พายนะคะใน1กลุ่มเขาจะหนักอยู่ที่ประมาณ40กรัมค่ะเป็นยี่ห้อที่หาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะร้านงานฝีมือทั่วไปก็มีค่ะหรือจะสั่งออนไลน์ก็แล้วแต่เพื่อนสะดวกนะคะส่วนเข็มเนี่ยจะใช้ใหญ่นะคะเป็น7/0ค่ะเพราะอันนี้เป็นไหมพรมเส้นใหญ่นะคะ เป็นไหมสีเหลือบค่ะ ใน1เส้นจะมี3สีนะคะ เพื่อนๆเลือกสีตามชอบค่ะ มาเริ่มต้นนะคะยายจ๋าจะถักแผ่นวงกลมตรงนี้ก่อนนะคะ เป็น2แถวค่ะที่จะถักนะคะ เริ่มต้นค่ะ เราจะทำตัวเมจิกลิงนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเริ่มแถวแรกค่ะ ล็อกที่1โซ่นะคะ ถักลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะในแถวแรกนี้นะคะเราจะถักซิงเกิลโครเชต์ลงไปทั้งหมดจำนวน12ครั้งในเมจิกลิงค่ะเมื่อได้ครบ12ครั้งแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการรูดปิดรูตรงกลางนะคะเสร็จแล้วเราจะจบแถวค่ะเราจะจบแถวด้วยการให้ทำลายสลิปสติ t นะคะหรือเลื่อนห่วงนะคะความหมายเดียวกันกับหลักที่1ค่ะ เลื่อนห่วงนะคะก็คือเกี่ยวไหมมาแล้วก็ปลดผ่านเลยแบบนี้จบแถว1นะคะเรามาเริ่มต้นแถวที่2ค่ะเราจะถัก2โซ่โดยที่ไม่ได้นับเป็นหลักนะคะแล้วให้ทำการถักได้ดับเบิลโครเชต์นะคะสำหรับแถวที่2เราจะถักลงไปในทุกๆหลักค่ะหลักละ2ครั้งนะคะให้ถักจนจบแถวนะคะทั้งหมดมี12หลักหลักละ2ครั้งเมื่อจบแถวแล้วจำนวนหลักทั้งหมดนะคะในแถวที่2คือ24หลักนะคะ เมื่อครบแล้วนะคะเราก็จะจบแถวด้วยการทำสลิปสติ t กับหลักดับเบิลโครเชต์ที่1แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆไม่ต้องตัดไหมนะคะเราถักไว้แล้ว1จะถักทั้งหมด2ชิ้นนะคะชิ้นที่2ตรงนี้เราไม่ต้องตัดไหมให้เพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะเมื่อเราจบแถวแล้วให้ถักจำนวนโซ่ต่อได้เลยค่ะความยาวโซ่อยู่ที่จำนวน20โซ่นะคะ สำหรับจำนวนโซ่ตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะเพิ่มความยาวได้ก็จะได้ตัวหอยที่อ้วนขึ้นเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆลองดูนะคะว่าชอบขนาดไหนนะคะถ้าตามยาจาก็20โซ่ค่ะแบบนี้นะคะเมื่อเราได้ครบแล้วนะคะเราก็จะนำไปเชื่อมต่อกับแผ่นแรกค่ะอีกแผ่นหนึ่งแบบนี้นะคะเชื่อมตรงหลักไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆให้หงายด้านถูกขึ้นมาให้เหมือนกันนะคะเสร็จแล้วก็แทงลงไปค่ะตรงนี้นะคะสลิปสติ t นะคะเกี่ยวไหมผ่านตลอดแบบนี้เราทำการเชื่อม2แผ่นนะคะเข้าด้วยกันหันด้านให้เหมือนกันนะคะเสร็จแล้วให้ถัก1โซ่ค่ะเมื่อ1โซ่แล้วให้เพื่อนๆหมุนกลับนะคะพลิกกลับนะคะเราจะถักย้อนกลับไปนะคะบนเส้นโซ่ไม่งงนะคะดูนะคะลักษณะการถักแบบนี้มีสอนอยู่หลายแบบแล้วนะคะเพื่อนๆน่าจะพอได้อยู่เสร็จแล้วเราจะถักด้วยชุดถักนะคะ3หลักแรกเราจะถักด้วยลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะหลักละ1ครั้งนะคะเราจะถักไปทั้งหมด3หลักค่ะซิงเกิลโครเชต์ถักบนเส้นโซ่นะคะแทงลงไปที่เส้นเดียวตามปกติค่ะ
เมื่อเสร็จแล้ว3ครั้งหลักถัดไปนะคะเราจะถักลายดับเบิลโครเชต์นะคะหลักละ1ครั้งเหมือนกันนะคะเราจะถักต่อไปอีก14หลักค่ะด้วยลายดับเบิลโครเชต์เมื่อครบ14หลักนะคะก็จะเหลือจำนวนโซ่อยู่ที่3หลักนะคะเราก็ถักจบด้วยลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะ3หลักนะคะหลักละ1ครั้งเริ่มต้นกับจบก็คือเท่ากันนะคะซิงเกิลโครเชต์ฝั่งละ3นะคะเมื่อเสร็จครบแล้วนะคะใน1แถวแรกนะคะตรงนี้3นะคะ14แล้วก็3เราก็มาแทงลงนะคะในหลักถัดไปนะคะแบบนี้นะคะแทงลงไปแล้วก็สลิปสติชค่ะเกี่ยวไหมนะคะจบ1แถวเริ่มแถวต่อไปค่ะ1โซ่นะคะเหมือนกันนะคะในการเริ่มต้น1โซ่แล้วหมุนกลับค่ะเสร็จแล้วเราก็จะถักด้วยผังลายเดียวกันนะคะให้แทงที่โซ่เส้นหลังนะคะแบ็กลูปนะคะโซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะแพทเทิร์นก็คือ3 14แล้วก็3นะคะก็คือ3หลักแรกลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะหลักละ1ครั้งแล้วก็ต่อด้วยลายดับเบิลโครเชต์นะคะดับเบิลโครเชต์ก็จะถักทั้งหมด14หลักนะคะเราแทงที่โซ่เส้นหลังนะคะเหลือ3หลักนะคะสำหรับแถวที่2ค่ะก็ซิงเกิลโครเชต์ค่ะแพทเทิร์นนี้ไม่ยากนะคะเพื่อนๆการถักกระเป๋าลักษณะแบบนี้ที่เชื่อมกันด้วยเส้นโซ่นะคะง่ายค่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับการวางแพทเทิร์นของเรานะคะในการเชื่อมว่าเราต้องการจังหวะเริ่มกับจบจำนวนหลักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆปรับได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆต้องการตัวกระเป๋าที่มีความกว้างมากขึ้นนะคะก็ปรับจำนวนโซ่นะคะเสร็จแล้วนะคะที่สำคัญเพื่อนๆอย่าให้ชิ้นงานบิดนะคะด้านผิดกับผิดต้องเหมือนกันนะคะถูกก็ถูกเหมือนกันนะคะโซ่1ค่ะเราจะถักแถวต่อไปโซ่1แล้วให้พลิกกลับค่ะแล้วก็ถักย้อนกลับนะคะเหมือนเดิมแล้วนะคะอันนี้จะเป็นแพทเทิร์นซ้ำแล้วนะคะเพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจนะคะยายจ๋าทำให้ดูที่2แถวอย่างละเอียดนะคะหวังว่าน่าจะทำต่อกันได้นะคะก็คือ3 14แล้วก็3ค่ะแล้วก็เป็นการแทงที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะให้เพื่อนๆถักต่อไปนะคะแพทเทิร์นเหมือนกันแบบนี้นะคะถักวนไปส่วนจำนวนแถวนะคะยายจ๋าให้จบนะคะที่ตรงนี้นะคะมาดูนะคะเราจะถักจำนวนเท่ากันนะคะแล้วให้เหลือตรงนี้อยู่ที่6หลักนะคะเท่ากันนะคะ2ฝั่งด้านหน้าด้านหลัง6หลักเท่ากันนะคะเราถักด้วยแพทเทิร์นทีนี้เราจะมาปรับแพทเทิร์นนิดนึงนะคะตรงส่วนบนเพื่อที่จะให้เขาออกมามีรูปร่างหน้าตาเหมือนหอยนะคะยายจ๋าก็จะมาปรับแพทเทิร์นยายจ๋าไม่ได้นับแถวนะคะเพื่อนๆไม่ต้องงงนะคะก็คือถักมาเรื่อยๆค่ะไม่ต้องไปนั่งนับแถวนะคะแค่เหลือจำนวนหลักให้อยู่ที่6หลักค่ะเราก็จะมาต่อกันนะคะตรงนี้นะคะแถวถัดไปเราจะมาปรับแพทเทิร์นนะคะ3หลักแรกนะคะกับ3หลักสุดท้ายนะคะซิงเกิลโครเชต์เหมือนกันนะคะ3หลักเราจะปรับตรงส่วนของลายที่เป็นดับเบิลโครเชต์นะคะสำหรับตรงนี้นะคะหลักที่1ถัก1ครั้งค่ะหลักที่2นะคะเราผักขยายนะคะ
เราจะทำ2 ครั้งในหลักเดียวกันค่ะเราจะถักไปนะคะสลับกันแบบนี้นะคะ1 2 1 2สลับกันไปจนครบนะคะทั้งหมดคือ7ชุดนะคะเราเท่ากับจำนวนลายที่เป็นดับเบิลโครเชต์นะคะเฉพาะส่วนของดับเบิลโครเชต์จะเพิ่มขึ้นอีกทั้งหมด7หลักนะคะจาก14เพิ่มอีก7ก็จะเป็น21หลักแล้วเราก็จบด้วยลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะซิงเกิลโครเชต์จำนวน3หลักนะคะเริ่มกับจบเท่ากันนะคะเราขยายเฉพาะในส่วนของดับเบิลโครเชต์จบแถวค่ะสลิปสติชเสร็จแล้วนะคะเราก็โซ่1ค่ะแล้วก็หมุนกลับถักต่อนะคะอีกแถวหนึ่งค่ะเริ่มต้นนะคะเหมือนกันค่ะซิงเกิลโครเชต์จำนวน3หลักค่ะเสร็จแล้วนะคะในส่วนของลายดับเบิลโครเชต์ตรงนี้นะคะจะมีทั้งหมด21หลักนะคะไม่ขยายนะคะสำหรับแถวนี้เราถักลงไปหลักละ1ครั้งได้เลยค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จบแถวค่ะด้วยซิงเกิลโครเชต์3หลักนะคะจบแถวสลิปสติชค่ะขึ้น1โซ่หมุนกลับนะคะเราจะเริ่มแถวใหม่นะคะตรงนี้เพื่อนๆดูนะคะลักษณะปากเขาตรงนี้นะคะเขาก็จะบานออกนะคะก็พอจะเห็นรูปร่างแล้วนะคะว่าออกมาแล้วถ้าเราถักจำนวนเท่ากันเขาก็จะเป็นเหมือนฝาปิดไปเลยนะคะอันนี้เราขยายเพื่อให้ฝาทางด้านหนึ่งเขาหงายออกไปเท่านั้นเองค่ะหลักการนะคะเสร็จแล้วนะคะเราเริ่มแถวใหม่ค่ะแถวนี้นะคะแพทเทิร์นนะคะปรับแพทเทิร์นนะคะต้องการขยายเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเราจะเพิ่มในส่วนของดับเบิลโครเชต์นะคะตรงนี้เราจะถักไปนะคะ6หลักตรงนี้นะคะเราจะปรับตรงนี้เราจะถักไปหลักละ1ครั้ง6หลักแล้วเราไปขยายนะคะในหลักที่7ค่ะหลักที่7เราจะถัก2ครั้งนะคะทั้งหมดก็คือ3ชุดเท่ากับเราเพิ่มดับเบิลโครเชต์ไปอีก3หลักนะคะในเซตนี้เพื่อนๆก็ถักตามแพทเทิร์นได้เลยค่ะก็คือ6นะคะหลักละ1ครั้ง6หลักแล้วก็ไปเพิ่มในหลักที่7ค่ะถักให้ครบเลยนะคะ เมื่อเราถักครบแล้วนะคะจบแถวแล้วนะคะลักษณะงานที่ได้นะคะเป็นแบบนี้นะคะก็จะบานออกอีกนิดนึงนะคะเรามาต่อค่ะทีนี้นะคะสำหรับแถวต่อไปขึ้น1โซ่ค่ะหมุนกลับนะคะสำหรับแพทเทิร์นในแถวต่อไปตรงนี้นะคะเราก็จะถักลงไปไม่มีการขยายขนาดแล้วนะคะก็คือซิงเกิลโครเชต์3หลักนะคะเริ่มต้นแล้วก็ในส่วนของดับเบิลโครเชต์ทั้งหมดนะคะจะมีอยู่ที่24หลักนะคะแล้วก็ถักไปได้เลยค่ะหลักละ1ครั้งนะคะทั้งหมด24หลักค่ะแล้วเราก็จะจบด้วยซิงเกิลโครเชต์นะคะ3หลักนะคะอันนี้ให้เพื่อนๆถักกลับไปกลับมานะคะจนเหลือ2หลักนะคะตรงนี้ ด้านหน้าด้านหลังให้เหลือ2หลักแค่นั้นนะคะลักษณะนะคะเมื่อเสร็จแล้ว
จะเหลือ2หลักแบบนี้นะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังต้องเท่ากันนะคะเหลือ2หลักเราก็จบงานแล้วค่ะตรงนี้นะคะเราก็จะอีก1แถวค่ะเป็นการปิดงานนะคะเพื่อนๆหมุนกลับมาเสร็จแล้วให้ถักสลิปสติชค่ะเลื่อนห่วงไปเรื่อยๆเลยนะคะในทุกๆหลักนะคะแบบนี้นะคะอันนี้เป็นลายริมตัวขอบกระเป๋าแล้วนะคะให้เพื่อนๆสลิปสติชไปได้เลยนะคะวนไปจนจบแถวค่ะนะคะให้วนไปแบบนี้จนจบแถวนะคะเมื่อเราวนมาแล้วเรียบร้อยนะคะหลักสุดท้ายตรงนี้ก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะยายจ๋าจะใช้วิธีการตัดปลายไหมนะคะแล้วใช้ตัวเข็มนะคะใช้ตัวเข็มมาช่วยเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆนะคะถ้ารับชมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะอย่าลืมส่งกำลังใจให้ยายจ๋าด้วยนะคะยายจ๋าขอแค่คนละ1ไลค์ค่ะ1ไลค์นะคะ1แชร์นะคะส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะคะเมื่อเราเก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะกระเป๋าออกมาแบบนี้ค่ะน่ารักไหมคะยายจ๋าว่าน่ารักดีนะคะขั้นตอนต่อไปจะเป็นในส่วนของสายกระเป๋าค่ะยายจ๋าจะใช้ตัวคอหมาจิ๋วคู่หนึ่งนะคะแล้วก็จะถักเป็นสายโซ่ธรรมดานะคะโซ่เส้นยาวๆนะคะความยาวตามต้องการได้เลยนะคะทีนี้นะคะมาดูวิธีการถักสายโซ่นะคะสายกระเป๋านะคะเราก็สลิปน็อตค่ะแล้วก็ไม่ยากค่ะให้ถักสายโซ่ไปเลยนะคะจำนวนโซ่นะคะอันนี้ตามความต้องการของเพื่อนๆได้เลยนะคะเผื่อปลายโซ่ไว้นิดนึงนะคะไว้สำหรับผูกนะคะทั้งสองฝั่งนะคะอันนี้เมื่อเราได้ความยาวตามต้องการแล้วนะคะวิธีทำให้สายโซ่เราหนาขึ้นนะคะเหมาะกับการทำสายกระเป๋าก็คือการถักด้วยลายสลิปสติชย้อนกลับมาแค่นั้นเองค่ะ ก็คือแทงลงไปเกี่ยวไหมอย่างนี้แบบนี้นะคะผ่านตลอดลงไปในทุกๆหลักโซ่นะคะให้เพื่อนๆถักจนจบปลายโซ่ได้เลยนะคะอันนี้ก็ถักย้อนกลับมานะคะจนจบปลายโซ่ค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะมาดูวิธีการจบนะคะตรงนี้นะคะเมื่อเราถักมาตั้งแต่ต้นตรงนี้ย้อนกลับมานะคะลายสลิปสติชง่ายๆเลยค่ะก็จะทำให้สายโซ่เราหนาขึ้นตัดปลายไหมได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะก็ให้เกี่ยว2เส้นพร้อมกันแบบนี้นะคะผ่านมาแล้วก็ดึงค่ะดึงล็อกให้แน่นนะคะแล้วก็ผูกสักนิดนึงค่ะผูกอีกสัก2ครั้งค่ะเพิ่มความแน่นนะคะตรงนี้ไม่ให้ปลายไหมเขาหลุด เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเก็บปลายไหมนะคะใช้เข็มสอดมาช่วยนะคะเก็บกลับเข้าไปในสายกระเป๋าได้เลยนะคะเมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปนะคะยายจ๋าจะใช้วิธีการผูกเข้ากับตัวคอหมาจิ๋วนะคะตรงนี้ตรงห่วงนะคะลักษณะการผูกนะคะเพื่อนๆก็ผูกให้เป็นลักษณะที่สามารถรูดให้สายสั้นสายยาวได้นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็พันสัก2 ทบหรือจะทบเดียวก็ได้นะคะถ้าเพื่อนๆถักสั้นนะคะวิธีการผูกอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ แต่ขอให้เป็นลักษณะที่ผูกแล้วสามารถรูดสายกระเป๋าได้นะคะเผื่อเราต้องการเป็นลักษณะถือสั้นๆนะคะแล้วก็รูดแล้วก็ปรับให้สวยงามค่ะเราจะรูดข้างเดียวนะคะหรือวิธีการผูกนะคะ2 ข้างแบบรูดได้ข้างเดียวหรือ2 ข้างก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะเสร็จแล้วตำแหน่งที่เราจะนำมาเกี่ยวนะคะตรงไหนก็ได้นะคะอันนี้ เกี่ยวได้เลยค่ะง่ายๆนะคะกระเป๋าใบเล็กๆค่ะ
แล้วไหมที่ใช้นะคะจะเป็นไหมพรมนะคะมีความนิ่มนะคะถ้าเป็นเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาหัดถักใช้ไหมพรมก็จะดีมากเลยนะคะจะทำให้เราไม่รู้สึกท้อนะคะเพราะว่าเขามีความนุ่มมือนะคะยายจ๋าหวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจนะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนที่ขอมานะคะยายจ๋าจัดให้เป็นพิเศษแล้วนะคะหวังว่าคงจะใช่แบบที่ต้องการนะคะส่วนเพื่อนคนไหนนะคะที่เข้ามาดูแล้วถูกใจก็ถักไปเลยค่ะไม่ต้องรอนะคะงานฝีมือค่ะถักไว้ใช้เองถักไว้แจกเพื่อนถักไว้ขายอันนี้แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆเลยนะคะเดี๋ยวจ๋าฝากไว้อีกหนึ่งแบบค่ะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ